แจ้งข่าวดีล่าสุดคืนนี้รัฐเตรียมโอนเงินให้อีกครัวเรือนละ 5,000 7,000 9,000 บาททั้งหมด 7 จังหวัดนี้ จังหวัดไหนที่จะได้บ้าง ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่1 กุมภาพันธ์ ปี 2566 นั่นเองค่ะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะมาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆให้กับพี่ป้านาทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะแต่ก่อนไปรับชมเนื้อหาข่าวสารใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาแจ้งเตือนอัปเดตกันทีนึงนะคะสำหรับการโอนเงินครั้งที่5นะคะสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 65 ที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็เป็นข้อมูลณวันที่ 30 มกราคม 66 นะคะจากปภ.นั่นเองค่ะก็พรุ่งนี้นะคะหรือว่าคืนนี้เนี่ยเป็นต้นไปนะคะเขาก็เตรียมโอนเงินแก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชัยภูมิเชียงรายนนทบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองและอุทัยธานีนะคะจำนวน 59,744 ครัวเรือนนั่นเองค่ะและจังหวัดที่เหลือนะคะปภ.ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลรายชื่อครัวเรือนผู้ประสบอุทกภัยเพิ่มเติมในอีก 21 จังหวัดนะคะจำนวน 121,107 ครัวเรือนนั่นเองค่ะก็จะได้แก่จังหวัดชัยภูมิสุโขทัยขอนแก่นศรีสะเกษพระนครศรีอยุธยาพิจิตรอุบลราชธานีจันทบุรีเพชรบุรีลำปางลพบุรีภูเก็ตชัยนาทพะเยากาฬสินธุ์สตูลชลบุรีเพชรบูรณ์101มหาสารคามและนครสวรรค์นั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดว่าพี่ป้านาคนไหนที่เคยประสบอุทกภัยน้ำท่วมในช่วงปี 65 ที่ผ่านมานะคะให้ติดตามข่าวสารได้ที่กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะคะเขาจะมีการประกาศข้อมูลความคืบหน้าของเงินช่วยเหลือประสบอุทกภัยนี้นะคะหรือโทรสายด่วน1784นั่นเองนะคะซึ่งเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะเยียวยาครัวเรือนละ 5,000 บาทสำหรับใครที่น้ำท่วมไม่เกิน30วันนะคะแล้วก็ 7,000 บาทสำหรับน้ำท่วมไม่เกิน60วันนะคะแล้วก็ 9,000 บาทสำหรับครอบครัวที่น้ำท่วม90วันขึ้นไปนั่นเองนะคะจ่ายเป็นเงินสดเข้าบัญชีค่ะแต่ก็อย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองไว้ด้วยนะคะแล้วก็รอการประชาคมจากหัวหน้าหมู่บ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ